แนวทางการป้องกันและควบคุมโรคระบาดสัตว์ปีกในพื้นที่สำนักงานปศุสัตว์เขต 6 ได้ดำเนินการแบ่งกลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์ปีกออกเป็น 2 กลุ่ม 1. กลุ่มฟาร์มสัตว์ปีกที่เลี้ยงในระบบอุตสาหกรรม สำนักงานปศุสัตว์เขต 6 ได้จัดประชุมชี้แจงและหารือแนวทางการป้องกันและควบคุมโรคระบาดสัตว์ปีกกับผู้ประกอบการในพื้นที่ โดยเสนอแนะให้กำหนดพื้นที่บัฟเฟอร์โซนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคเข้าสู่ฟาร์ม และให้ดำเนินการตามระบบความปลอดภัยทางชีวภาพทั้งภายในและภายนอกรอบๆบริเวณฟาร์มอย่างเคร่งครัดและคอยสอดส่องดูแลกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ปีกรายย่อยในพื้นที่บัฟเฟอร์โซนที่กำหนดหากพบสัตว์ปีกป่วยตายให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์ทราบเพื่อดำเนินการตามมาตรการต่อไป 2. กลุ่มเกษตรกรรายย่อยเนื่องจากเกษตรกรยังมีการเลี้ยงสัตว์ปีกตามวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมเลี้ยงปล่อยอิสระให้หากินเองตามธรรมชาติบริเวณใต้ถุนบ้านและบนต้นไม้ไม่มีเล้าโรงเรือนให้สัตว์ปีกได้พักอาศัยและไม่มีการทำวัคซีนตามกำหนดจึงส่งผลให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคได้ง่ายสัตว์ปีกที่อ่อนแอจึงเจ็บป่วยและตายลงเป็นจำนวนมากกรมปศุสัตว์โดยสำนักงานปศุสัตว์เขต 6จึงดำเนินโครงการยกระดับมาตรฐานการเลี้ยงสัตว์ปีกโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรคลดจำนวนประชากรสัตว์ปีกที่อยู่ในพื้นที่ให้ได้มากที่สุดและเชิญชวนเกษตรกรสมัครเข้าร่วมโครงการเพื่อให้มีการเลี้ยงสัตว์ปีกอย่างถูกวิธีต่อไปการดำเนินงานเริ่มต้นจากการประชุมชี้แจงโครงการแนวทางการปฏิบัติงานวางแผนและกำหนดพื้นที่เป้าหมายร่วมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจากนั้นจึงบูรณาการการทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกำนันและผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ในการสำรวจประชากรสัตว์ปีกสำรวจสัตว์ปีกป่วยตายและแจ้งสถานการณ์ให้เจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์ทราบเพื่อเข้าดำเนินการตามมาตรการควบคุมโรคได้อย่างทันท่วงทีประเด็นเร่งด่วนตอนนี้ก็คือท่านอสมจะรบกวนท่านไปสำรวจสัตว์ปีกตอนนี้ของไทยเหลืออยู่ตัวของไทยจะขายบ้างของไทยไม่ขายส่วนคนที่ไม่ขายเนี่ยเราจะตัดขาดห้ามซื้อย้ายไปออกจากบ้านเพราะถ้ามันเป็นโรคมันจะไประบาดที่อื่นแล้วจึงลงพื้นที่ชี้แจงสร้างความรู้ความเข้าใจแก่เกษตรกรโดยเกษตรกรที่สมัครเข้าร่วมโครงการจะได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์และได้รับการสนับสนุนปัจจัยการผลิตบางส่วนเพื่อสร้างเล้าโรงเรือนกั้นรั้วตะข่ายอันเป็นการเตรียมความพร้อมในการเลี้ยงสัตว์ปีกในอนาคตใครที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยจะมีกฎหมายคุ้มครองป้องกันไม่ให้สัตว์ปีกมันป่วยตายแล้วก็ลุกลามเหมือนปัจจุบันระบบป้องกันและควบคุมโรคตามพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ 2558 มาตรา 7 ให้เจ้าของสัตว์ปฏิบัติตามระบบการป้องกันและควบคุมโรคระบาดตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวงหากฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและปรับเป็นรายวันอีกวันละไม่เกิน 1,000 บาทจนกว่าจะได้ปฏิบัติให้ถูกต้องการรับซื้อสัตว์ปีกไก่พื้นเมืองออกจากระบบเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรคและลดจำนวนประชากรสัตว์ปีกที่อยู่ในพื้นที่ให้ได้มากที่สุดด้วยงบประมาณที่ได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนหรือเงินประชารัฐในราคาเหมากิโลกรัมละ 80 บาทกรมปศุสัตว์ก็มีโครงการยกระดับมาตรฐานการเลี้ยงสัตว์ปีกโดยท่านที่เดียวกรมปศุสัตว์เนี่ยได้คุยกับภาคธุรกิจใช้เงินประชารัฐมาซื้อไก่ออกจากระบบเลยสมมุติว่าท่านไม่อยากเลี้ยงละไก่ตายหรือท่านอยากเลี้ยงต่อแต่ไก่กำลังตายเราเอาเงินมาซื้อออกหมดเลยพอซื้อออกไปแล้วเนี่ยเรามีข้อตกลงถ้าท่านอยากจะเลี้ยงท่านต้องยื่นใบสมัครเรามีแบบฟอร์มใบสมัครแล้วให้เลี้ยงไก่ได้หลังจากเดือนธันวาไปแล้วคือมกราคมก็เลี้ยงได้เกษตรกรต้องเตรียมเอกสารเพื่อใช้ในการรับเงินค่าสัตว์ปีกได้แก่สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน
และสำเนาหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารที่มีชื่อของเกษตรกรและเมื่อกรอกเอกสารสมัครเข้าร่วมโครงการเรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์จะทำการชั่งน้ำหนักสัตว์ปีกและบันทึกข้อมูลลงในใบสำคัญรับเงินประชารัฐ12พร้อมทั้งถ่ายภาพการชั่งน้ำหนักการมอบเอกสารเพื่อเป็นหลักฐานประกอบการเบิกเงินค่าสัตว์ปีกโดยเกษตรกรจะได้รับเงินผ่านบัญชีธนาคารตามที่ระบุในเอกสารดังกล่าว